สวัสดีครับผมเป็นชินโดนครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบเสียงเบสนะครับตัวนี้เป็น Warwick Rock Bass นะครับรุ่น Covet Basic 5สายนะครับตัวนี้เป็น Active Bass นะครับตัวนี้เป็นปี2008นะครับเป็นเบสของผมเองปีล็อตเก่าเนี่ยตั้งแต่ประมาณ2010ลงไปเนี่ยโลโก้มันจะเขียนว่า Rock Bass นะฮะมันจะเขียนตัวใหญ่ๆเลยถ้าเป็นแบบปี2010ขึ้นไปหลังๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมีแค่สัญลักษณ์ตัว W นะครับเหมือนพวก Warwick นะครับคราวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันอันนี้ก็คือมี1 Volume นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแพนปิกอัพนะครับ2อันแล้วก็นี้เป็นเสียงแหลมนี้เป็นเสียงทุ้มนะครับโดยผมจะทำการทดสอบโดยทุ้มกับแหลมเนี่ยปรับไว้กลางๆนะครับแล้วก็เล่นปิกอัพตัวเน็กแล้วก็ปิกอัพตัวบิดแล้วก็ผสมกันนะครับฟังสาวมันดูในหลายๆแบบนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากปิกอัพตัวเน็กก่อนแล้วกันนะครับต่อมาเป็นปิกอัพตัวบริดครับต่อมาเป็นปิกอัพผสมกันนะครับสองตัวคราวนี้มาฟังซาวด์สแลปดูบ้างครับก็เริ่มจากปิกอัพตัวเน็กนะครับต่อมาเป็นปิกอัพตัวบริดจ์นะครับต่อมาเป็นปิกอัพ2ตัวผสมกันครับต่อมาเดี๋ยวมาฟังซาแบบดีดบ้างครับเริ่มจากปิกอัพตัวเน็กก่อนนะครับคราวนี้ปิกอัพตัวบิดมาครับซาวผสมกันดูฮะสองปิกอัพคราวนี้เรามาฟังซาวด์ปิกบ้างครับเริ่มจากปิกอัพตัวเน็กก่อนครับคราวนี้ฟังซาวด์ตัวบิดบ้างครับนี่ซาวผสมกันดูครับปิกอัพ2ตัวคราวนี้เดี๋ยวมา
ฟังเสียงสาย5กันดูบ้างครับทดสอบอันนี้คือเสียงคร่าวๆนะครับของ Warwick Rock Band รุ่น COVID Basic นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอันนี้ก็เป็นล็อตเก่านะครับสมัยตั้งแต่ปี2010ลงมานะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้